ชอบแมวค่ะหนูทำปากจูเมาะเหมือนในรูปถ้าไม่ใช่ตัวเองขึ้นมานี่ เขาก็บอกสัญลักษณ์ของขอนแก่นอ่ะมันคือไดโนเสาร์ มันไดโนเสาร์ใช่ไหมไดโนเสาร์เนาะโอเค คุณสองคนคิดว่าเสน่ห์ของตัวคุณเองเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ตรงไหนครับน้องๆนั่งจิกกันอยู่นะคุณเฮ้ยแต่คุณก็เลื้อยเก่งนะใช่ไหมผมเห็นอยู่ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อพูดไปใครจะเชื่อเลื้อยให้ถูกต้องนี่มันต้องเลื้อยยังไงฮะ ยืนเลยเหรอแต่พี่ติดใจอย่างหนึ่งครับผม ครับผม ติดใจท่าเมื่อกี้เดี๋ยวต้องให้พี่บูมเขาดู ขอดูสเต็ปน้องอีกหนึ่งที เอามือออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ GMMTV Pocky Idol Workshop โอเคนะฮะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับน้องๆ 20 คนสุดท้าย ทุกคนเก่งมากๆนะฮะนี่ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วนะครับแต่ว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับเพราะว่าเราจะต้อง road to final stage กันนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็จะมีคลาสต่างๆนะครับให้น้องๆเนี่ยได้เวิร์กช็อปกันนะครับเพื่อที่จะได้เอาความรู้ในแต่ละคลาสนะครับไปทำให้ performance show ของตัวเองนะครับเป็น best version นั่นเองนะครับซึ่งคลาสในวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ personality นะครับและวันนี้นะครับเราอยากจะชวนน้องๆทุกคนนะครับมาอัพจังหวะความสุขสนุกขึ้นกับป๊อกกี้นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็รับเป็น Welcome Snack จากพี่เลโอแต่ว่าก่อนอื่นนะครับพี่เนี่ยยังไม่รู้จักน้องๆเลยวันนี้ก็เลยอยากจะรู้จักน้องๆมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เป็นคลาสเกี่ยวข้องกับ personality นะครับวันนี้เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ย represent ความเป็นตัวตนนะครับแต่เราอยากจะรู้จักตัวตนของแต่ละคนเนี่ยผ่านเพื่อนของเรานั่นเองครับซึ่งใต้กล่องป๊อกกี้ที่น้องๆได้รับนะครับจะมีหมายเลขอยู่ใครได้เลขเดียวกันนะครับจะต้องจับคู่กันพี่ให้เวลา5นาทีนะครับทำความรู้จักกันสั้นๆนะฮะและจะต้องวาดออกมาเป็นรูปตัวการ์ตูนขึ้นมา1รูปนะครับเพื่อแทนตัวตนของเพื่อนที่รู้จักใน5นาทีนั้นถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับเริ่มได้เลยเรามารู้จักตัวตนของน้องๆแต่ละคนผ่านการวาดรูปจากเพื่อนๆบ้างไปดูกันดีกว่าว่ารูปวาดรูปไหนจะเป็นของใครคิ้วหนาโมโน่ปะคิ้วหนาพี่โมโน่เป็นคนคิ้วหนาหน้าคมพี่เขาบอกว่าชอบทานข้าวก็เลยวาดข้าวครับแล้วก็เป็นเพนกวินค่ะเพราะพี่เขาชอบเพนกวินรูปอะไรนะ กีตาร์ปะเหมือนพี่เดีย อันนี้ก็คือกีตาร์นะคะเพราะว่าพี่เดียชอบกีตาร์แล้วก็หลากสีก็คือเขาแบบสดใสไงคิดว่าอาจจะเป็นตัวเองค่ะ ชอบแมวค่ะหนูทำปากจูเมาะเหมือนในรูปถ้าไม่ใช่ตัวเองขึ้นมานี่ อ๋อแล้วก็มีถนนที่จริงมิจิแปลว่าถนนด้วยค่ะภาษาญี่ปุ่นต้องเป็นหนูแล้ว ตอนแรกเนี่ยวินได้ยินชื่อพี่เขาชื่อจริงๆเขาคือมิจิรุมีแก้วถือไว้ก็คือน้ำก็คือมิจิรุแปลว่าเติมเต็มก็เลยนึกถึงก็ตั้งใจฟังมาก กระเป๋าตังค์เหรอ เหมือนเพิร์สตอนวันออดิชั่น ทุกอย่างมันเพราะเธอรักกันใช่ไหมเป็นกระเป๋าตังค์ชอบสีเขียว ชอบเล่นเปียโนเล่นบอลก็ใส่ดีเทลทุกอย่างที่เป็นเขาไว้ในรูปนี้ผมมีไฮไลท์ใช่หรอคือเองเพราะว่าตอนคุยกันบอกว่าชอบบาสผมเป็นบาส
คิดว่าจะไปแปะตรงไหนดีให้มันเป็นปลาก็คือต่อหางไว้ที่หัวเลย ข้างบนที่เป็นคีบนะครับก็คือผมมาแหละเพราะว่าเขามีไฮไลท์แบบผมทองตรงปลายแล้วที่ปลาอยู่บนบกก็คือเขาบอกผมว่าเขาเป็นคนลุยๆครับเป๊ะเลย สารภาพกันเลยนะคะวาดผู้หญิงไม่เป็นค่ะได้ข้อมูลว่ามุกเป็นคนญี่ปุ่น ก็เลยวาดกิโมโนแล้วก็ถือธงชาติญี่ปุ่นแข่งกันอ๋อรู้แล้ว เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ คีสปะแล้วก็เป็นท่าที่เขาแบบเต้นเขาเต้น คิดว่าเป็นตัวเองค่ะ เพราะว่าดูจากขาแล้วก็ พีทแบบเป็นคนที่แบบตีลังกาฉีกขาได้เขาชอบเจ้าหญิงพีแล้วก็ชื่อของเขามาจากการ์ตูนเรื่องนี้ครับผมอันนี้ผมยาวเป็นลายไทยไหมลายไทยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีไหมไทยหรือเปล่ามันคือเป็นเสื้อลายไทยตรงกลางคือลายกระหนกแต่ผมวาดไม่เป็นผมจำเขาได้เพราะว่าทรงผมวันออดิชั่นมันเป็นแบบว่า signature iconic อ่ะวินเหรอ คิดว่าวินเหมือนกัน เป็นถ้วยรางวัลเพราะว่าชื่อวินด้วย แล้วก็ถามว่าชอบการแข่งขันไหมแล้วมันมีรูปยิ้มขึ้นมาเพราะว่าวินบอกว่าชอบแต่ว่าแบบไม่ได้แข่งแบบเฮ้ยแข่งอย่างงี้เจผมฟันมากอาจจะเป็นไปได้เห็นกีตาร์แล้วไม่ได้ให้อะไรเกี่ยวกับแว่นเลยครับผมคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบ Big Ass วงร็อกอะไรแบบนี้ ผมก็เลยใส่แว่นดำเข้าไปแต่มันระบายไม่ทันเฉยแอลเค้กอ๋อลูกบอล ขนตาสกุล แพงหรือเปล่า เป็นคัพเค้กที่เป็นแมวเพราะว่าเขาชอบแมวเป็นขนตาแล้วจริงๆผมว่าเป็นลูกบาสแต่ว่าที่เขียนคือเขียนไม่ทันแบบมันก็เลยออกมาอ่านไม่ออกใส่กางเกงมีใครชอบหนูหรือตัวละครที่เป็นหนูวะมีหนูก็คือเป็นส่วนหัวเพราะว่าชื่อชีสน้องบอกว่าชอบอากาศเย็นแล้วก็ชอบกินไอติมเห็นน้องชอบใส่แบกกี้ยีน ไม่รู้ว่ามันเหมือนหรือเปล่าแต่พยายามจะวาดให้มันพองแล้วพี่ไรตีหรือเปล่า อันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ เพราะว่ารูปไม่เก่งเลยอ่ะไม่เก่งเลยจริงๆมันคือรูปม่อนชิชิพี่ป๊อปก็วันที่แบบมาถ่ายโปรไฟล์แล้วเห็นเขาแบบถือม่อนชิชิมาด้วยก็เลยแบบวาดเป็นม่อนชิชิชัดเลยครับ ใช่ครับเลยเหรอ มันจ้าซะเหลือเกิน ต้องเป็นผม ตามชื่อเลยครับก็คือไลตี้แปลว่าแสงสว่างถามว่าชอบทำท่าอะไรเพื่อเราชอบชู2 นิ้วเป๊ะ มันจ้าซะเหลือเกิน หนูพูดไปคำเดียวเลยคือหนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเขาน่าจะคิดภาพในของเขาว่าแบบคนพูดไม่รู้เรื่องเป็นยังไงแล้วก็วาดออกมา ผมเองครับจริงๆมันเป็นแบบคล้ายๆโกลเด้นที่ขี้เล่น15ตรงนี้ก็คือเบอร์ของเขาเป็นไดโนเสาร์เหมือนอะไรนะเหมือนกล่องวาดรูปปะแล้วก็แขวนมันคือกรอบรูปครับ ก็คือตอนคุยกับพี่เขาอะพี่เขาบอกว่าเขามาจากขอนแก่นใช่ไหมครับเขาก็บอกสัญลักษณ์ของขอนแก่นอ่ะมันคือไดโนเสาร์ มันไดโนเสาร์ใช่ไหมไดโนเสาร์เนาะโอเค อาจ
จะใช่ ผมบอกเขาไปว่าผมชอบเล่นบาสมากแบบมาก ๆที่สุด เขาก็บอกว่าเขาชอบเล่นบาสแล้วก็อยู่เบอร์ 09 ค่ะ ว่าเป็นครูชัวร์คือนักเรียน เจ้าของรูปเฉลยดีกว่าเจ้าของรูปยกมือเลยจ้า ของพี่เจ๋งครับพี่เจ๋งอ่ะเขาเกิดปีลิงครับแล้วก็ชอบอ่านหนังสือแล้วก็เห็นก้อนล่างๆไหมครับก้อนล่างคือแบบว่าเป็นเด็กๆคือพี่เขาเป็นโตสุดไงเป็นพี่โตสุดอะไรเงี้ยโอ้พี่ฮีโร่หรือเปล่า บอกไว้ว่าเป็นแพนด้าครับ ชอบเหลืองเขียวฟ้า คือมันเป็นวีแบร์แบร์แต่ว่าวาดเท้าไม่ทันก็เลยวาดแล้วก็กลัวดูไม่ออกก็เลยใส่สีที่ฮีโร่ชอบลงไป ชาวดื้อกินป๊อกกี้รสชาเขียว เจมส์บอลบอกชอบกินป๊อกกี้ชาเขียว ผมบอกเขาว่าผมชอบการ์ตูนชาวเดอร์ผมไว้ผมมันเล็ดและเขาก็คือไว้ชาวเดอร์มันเล็ด ก็เคยตามที่พี่เขาบอกเลยพี่เขาบอกว่าชอบใส่เสื้อผ้าสีเรียบๆก็เลยเอาเป็นแบบสีเบสิกเลยก็ฟีลแบบว่าน้ำตาลนิดๆแล้วก็กางเกงสีดำ เอาละครับได้เวลาเข้าคลาสจริง ๆ ของเรากันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีโค้ชคนพิเศษนะฮะใส่ไข่หลายใบเลยครับคนนี้นะฮะจะมาช่วยน้องๆในการพัฒนาตัวตนนะครับ ดังนั้นขอเชิญเลยนะฮะครูเกรซ สวัสดีครับ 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 นี่ล่ะพลังเยอะอย่างนี้ไม่ต้องเรียนรู้กลับบ้านนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เด็กๆได้เรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องใช้พื้นฐานจะเป็นศิลปินหรือจะเป็นคนธรรมดายังไงก็ต้องใช้เรื่องการสื่อสารคือของแบบนี้มันต้องออกมาจากอินเนอร์ฮะอินเนอร์เรามันทะลักทลายอย่างเงี้ยคือใครหน้าไหนก็มากดเราไม่ลง เห็นไหมแค่โค้ชเราเข้ามาพลังมันก็บวกขนาดนี้แล้วนะถ้างั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคลาสของเรากันเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมท้ายคลาสเราจะมีมิชชั่นให้น้องๆด้วยนะครับน้องๆพร้อมไหมฮะโอเคถ้าพร้อมไปกันเลย1 ถึง 3เราจะเปลี่ยนที่นั่งไปครับ1ครับ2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 ครับฉันไงขออีกที1 2 3ไปหวัดดีคนข้างๆ1 2 3หวัดดีจ้าว่าด้วยเรื่องศิลปะในการสื่อสารทำยังไงให้เวลาเราพูดนะฮะรวมถึงคาแรคเตอร์ของเราสามารถเชื่อมโยงกันคุยกับคนรู้เรื่องได้อย่างเดียวไม่พอคาแรคเตอร์เราต้องชัดด้วยทีนี้เขาบอกเราทุกคนนะล้วนแต่มี your own storyเราทุกคนล้วนแต่มีมุมที่เราน่าสนใจเพียงแต่ว่าเวลาเราจะหยิบออกมาพรีเซนต์ยูลองทำให้ภาพเคลื่อนไหวมันขยับหมายถึงว่าภาพนิ่งให้มันกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวที่จริงหนูพื้นฐานเป็นคนที่ทำของหายง่ายมากค่ะแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูแบบเก็บมา 2-3 ปีแล้วก็ยังอยู่ก็คือของคนที่หนูชอบเขาแบบว่าแอบชอบแล้วเขาแบบให้มาไปซื้อกาแฟยี่ห้อนึงด้วยกันเป็นแก๊งแล้วเขาเป็นคนจ่ายให้ทุกคนก่อนแล้วทุกคนโอนคืนเขาราคารวมมันก็เลยแบบสูงก็เลยสามารถแลกกระเป๋าได้แล้วเขาแค่ไม่รู้จะให้ใครเขาก็แบบเอาไม่ได้เอาไปละกันไม่ต้องอิจฉามันก็เลยยังอยู่ในทุกวันนี้ค่ะกว่าที่ผมจะขอพ่อแม่ในการซื้อได้คือยากมากคือขอนานมากปัจจัยที่5ที่ผมจำเป็นต้องมีในการใช้ชีวิตทุกวันผมภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยครับที่แบบ9 ปีที่ผ่านมาที่ผมทำมันมาแล้วก็ได้รางวัลนี้มาเป็นโครงการคัดแยกขยะอย่างหนึ่งครับตอนนี้ก็ไประดับโลกแล้วคือตอนที่เจเกิดมาครับคุณหมอเขาให้ตุ๊กตาตัวนี้มาเป็นของขวัญเวลาที่แบบว่าเจอาจจะบอกว่าเหนื่อยร้องไห้คนเดียวอย่างน้อยมันก็ยังมีตุ๊กตาที่บอกว่ายังอยู่ด้วยกับเรามีชื่อด้วยเหรอก่อนเรียกพี่กระต่ายเพราะว่าเขาแบบเหมือนเกิดมาก่อนก็เรียกพี่กระต่ายเกมตัวนี้เป็นเกมที่พีทรักมากๆเลยนะคะเพราะว่าปีที่แล้วพีทไปเป็นเด็กแลกเปลี่ยนที่อเมริกามาได้ไปอยู่กับโค้ชคนหนึ่งเกมนี้เหมือนเป็นแบบตัวที่ทำให้หนูสนิทกับเขามากขึ้นจากที่หนูไม่รู้ว่าหนูจะคุยกับเขาไงดีระหว่างที่บินซ้อมเต้นเนี่ยบินรู้สึกว่าผ่านกับหมวกใบนี้นานมากเหงื่อท่วมอย่างเงี้ยหมวกใบนี้ก็ท่วมกับเราไปด้วยปกติอนุบาลมันจะมีเวลานอนอันนี้เป็นคนที่ไม่ได้เอาผ้าห่มมาอยู่ดีๆก็มีเพื่อนมาแบบเนี่ยใช้ของเราได้นะอุ่นมากเลยว่าคิดว่าเป็นผ้าห่มที่อุ่นที่สุดในชีวิตแล้วที่มาเป็นที่ดัดขนตาไฟฟ้าเพื่อนไปเกาหลีแล้วแบบซื้อกลับมาฝากก็ดีใจที่เหมือนเพื่อนไปเพื่อนแบบนึกถึงเราแล้วก็ซื้อกลับมาให้คือผมเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยดวงดีแต่ผมเป็นบิ๊กแฟนของชินจังมากๆมันก็จะมีกาชาปองครับทีเนี้ยผมเล็งรางวัลที่5ไว้มันจะเป็นแบบตุ๊กตาพวงกุญแจชินจังผมก็หมุนโป๊ะรางวัลที่2สำหรับหนูมันเป็นแบบผู้ช่วยชีวิตหนูครั้งหนึ่งเลยเพราะว่า
วันนั้นน่ะหนูไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนพอไปข้างหน้าปุ๊บแบบร้อนมากเป็นลมแล้วใครก็ไม่รู้เขาเดินยื่นอันเนี้ยมาให้หนูพอเป่าๆจนแบบอุ้ยไม่เป็นลมแล้วแต่คืนก็หายไปแล้วเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่หนูวาดเองทัศนศึกษาที่สุโขทัยมันเป็นช่วงม.3 เปลี่ยนขึ้นม.4 แล้วมันเป็นช่วงที่เพื่อนออกเยอะๆมันเป็นช่วงเวลาที่แบบยากลำบากมากเพราะหนูแบบเข้ากับเขาไม่ได้ผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันกับเพื่อนอะทำให้หนูแบบได้เรียนรู้ว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเราได้อันนี้มันจะเป็นยาแก้แพ้ค่ะเพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้แล้วคุณแม่ก็เลยให้ติดกระเป๋าไว้เพราะว่าเคยไปทำงานครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้เอาไปแล้วผื่นขึ้นเป็นตัวเป็นยาสำคัญที่ชีวิตเลยตอนนั้นผมไปเดินห้างสินค้าเล่นๆตอนเลิกเรียนบัญชีผมมีประมาณ200 บาทแล้วนี้ประมาณ170 กว่าบาทมันโดนใจให้ซื้อนี้ผมเลยเข้าไปซื้อนี้มาเพราะเห็นน่ารักมากหนูก็ไปเจอพี่คนนึงสวยมากโคตรจะโซะหนูก็แบบว่าแต่เขาใส่แว่นจำด้วยก็อยากเรามาใส่เล่นๆก็ซื้อมาค่ะแล้วก็รู้สึกแบบติดเหมือนแบบเป็นอวัยวะอีกชิ้นหนึ่งเป็นเพื่อนแล้วกันที่เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันแล้วก็ปีเดียวกันด้วยเขาก็จะแลกผ้าคาดกันแล้วก็สิ่งพวกนี้มันก็เป็นเหมือนอะไรที่มันแบบสำคัญแล้วเขาก็บอกว่าเอาไปละกันแบบให้อย่างนี้คอนแทคเลนส์ค่ะเพราะว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิตหนูเลยหนูเป็นคนที่สายตาสั้นมากสายตาสั้นประมาณ475ทุกอย่างเบลอไปหมดเหมือนทุกอย่างมันมืดไปแล้วถ้าหนูไม่ใส่หนูจะพลาดสิ่งดีๆไปมันจะทำให้หนูไม่มั่นใจด้วยเพราะว่าหนูไม่กล้าทำอะไรเลยเสื้อของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจต้นๆในชีวิตเลยเพราะว่าพ่อกับแม่อยากให้เรียนม.ข.มากๆครับผมไปญี่ปุ่นแล้วผมไม่เคยหยอดน้ำตาเทียมมาก่อนผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็เปิด Google Translate ให้พนักงานดูwhere is น้ำตาเทียม ครั้งแรกรู้เรื่องจากที่ผมกลับมาจากญี่ปุ่นผมก็ได้รู้ว่าวันไหนที่ผมแบบมีสอบตอนเช้าตื่นเลยมันก็คือกระเป๋าแหละครับไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าแม่ผมเป็นคนซื้อให้ตอนแบบช่วงวันเกิดก็ปกติผมจะมีเป็นกระเป๋าที่แบบใส่แบบแค่รวมช่องเดียวกันเวลาใส่พวกน้ำหรือนมอะไรเข้าไปบางทีมันก็ไปหกแล้วไปแบบเป็นเรื่องของข้างในอะไรครับแต่ว่าก็คือเห็นความตั้งใจของแม่ที่แบบว่าไปตะเวนหาแบบกระเป๋าใบนี้มาอาจจะเพราะแบบด้วยความที่มันมีช่องใส่เยอะครับการที่ทีมบอลที่ชอบมาคอลแลบกับแบรนด์นี้เป็นสิ่งที่รอคอยมานานมากๆแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ใส่อันเนี้ยวันแรกก็คือมาออดิชั่นที่นี่แล้วก็ได้มาถึงวันนี้เขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือนักสื่อสารที่ดีต้องรับผิดชอบต่อคำพูดตัวเองหนูสามารถพูดอะไรก็ได้บนโลกแต่หนูต้องรับผิดชอบคำพูดที่ตัวเองพูดไปเช่นถ้าครูอยากจะบอกว่าเหนื่อยอันนี้ครูไม่รับผิดชอบคำพูดจนกว่าครูจะบอกว่าครูเหนื่อยอย่างไรการมีส่วนขยายจะช่วยทำให้คำก้อนคำที่เราพูดออกไปนั้นนะกลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาของธรรมดาที่เราเห็นคนนอกไม่มีทางรู้ว่าเรารับผิดชอบกับมันมากพอไหมตราบจนกว่าเราจะถ่ายทอดมันออกไปรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองแล้วแสงมันจะลงที่เราสักวันหนึ่งไม่เร็วก็ช้าผมให้ตัวเองครับ ได้เวลามิชชั่นของเราแล้วนะครับน้องๆจะต้องแบ่งกลุ่มออกเป็น7กลุ่มนะครับเพื่อก่อตั้งชมรมขึ้นมา1ชมรมจะเป็นชมรมอะไรก็ได้นะครับครีเอทกันได้เต็มที่เลยนะครับพอยต์คือจะต้องนำเสนอนะครับให้เห็นตัวตนของชมรมเราให้ได้ต้องเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในชมรมเราจะมีรางวัลด้วยนะครับ Popular Vote นะครับที่มาจากการโหวตของเพื่อนๆถ้างั้นตอนนี้นะครับให้น้องๆไปแบ่งกลุ่มกันเลยที่เป็นขนมโบราณไปเลยไหม เฮ้ยน่าสนใจทักทายกันด้วยคำว่าเป็นไงบ้างครับให้คะแนนเต็มเท่าไหร่10มีการคิดท่านำเสนอเนาะก็เป็นฮีโร่เป็นคนคิดน้องชีสเนี่ยเป็นคนนำเสนอไอเดียก็คือหนูนำเสนอเรื่องการทำอาหารเกี่ยวกับป๊อกกี้ค่ะให้ทำให้ตลกแม่จริงจังตอนนี้เขาบอกเขาเลยแล้วให้เป็นเดียเป็นคนในชมรมประสบความสำเร็จทำอะไรคะทำชมรมดูดวงด้วยป๊อกกี้ความหวังของพวกเรา3คนโอ้ยช่วยได้ไหมพวกเราเนี่ยสรุป3แก๊งนี้3อาณาจักรเข้าด้วยกันชมรมเราชื่อความเงียบที่ดังที่สุดพร้อมไหมทุกคน
House นะของโรงเรียนป๊อกกี้วิทยาวันนี้เนี่ยเราก็จะมีเพื่อนๆนะฮะของโรงเรียนเราจะมานำเสนอชมรมต่างๆนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าชมรมไหนเนี่ยจะตกคนได้มากที่สุดนะครับแต่ที่พิเศษเลยวันนี้เรามีรุ่นพี่นักเรียนนะครับอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาอันนี้คือระดับเดือนโรงเรียนเดือนไม่พอยิ่งกว่าเดือนปีโรงเรียนเลยนะรุ่นพี่มากัน2คนครับพี่อูและพี่โบถามรุ่นพี่หน่อยดีกว่านะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างเริ่มจากพี่บูมก่อนเลยครับเราจะต้องเริ่มจากน้องอู๋นะไม่ผมว่ามันก็โทษนะจับมือกันทำไมเริ่มจากน้องอู๋นะคือเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราจะพูดก่อน ใช่ครับแล้วก็เราต้องเป็นตัวเองเข้าไปด้วยใช่และแน่นอนเวลาที่เรานำเสนอเนี่ยเราก็ต้องแฝงเสน่ห์ของตัวเองไปด้วยให้เวลานำเสนอแล้วมันดูแพรวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณ2คนคิดว่าเสน่ห์ของตัวคุณเองเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะคืออะไรครับคิดว่าน้องๆนั่งจิกกันอยู่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตาเขาครับตาเขาเป็นยังไงล่ะ ตาเขาโตตาเขาหวานจมูกเขาล่ะฮะจมูกก็เล็กน่ารักแล้วปากล่ะฮะปากก็น่าโอเคนะครับมาเดี๋ยววันนี้รุ่นพี่ของเรานะครับช่วยตัดสินแล้วดูดีกว่าว่าจะถูกน้องๆตกเข้าชมรมได้หรือเปล่าเริ่มกันที่ชมรมแรกกันเลยนะครับพวกเราชมรมดูดวงกรุบนั่นเองค่ะทุกคนเคยคิดกันไหมคะว่าเฮ้ยเราแอบชอบคนนี้อ่ะเราอยากรู้จังว่าเขาชอบเราหรือเปล่าแต่คนนี้จะเข้ากับเราได้หรือเปล่านะเราก็จะมีการดูดวงแบบจะตั้งบ็อกกี้ไว้แบบนี้เลยจะมีช่อง yes กับ no นะคะถ้าเกิดสมมุติเราถามเฮ้ยคนนี้ชอบเราหรือเปล่านะแล้วเราปล่อยอุ้ยชอบเราแน่นอนค่ะเป็นบ็อกกี้เป็นชื่อว่ารถทำนายรักคล้ายๆกันเสี่ยงซิมซีแล้วก็แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ไปดูความหมายว่ารถนี้ที่เราได้มันมีความหมายว่าอะไรบ้างจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพวกเราชมรมดูดวงกรุบกันด้วยนะคะเลือกอีโมจิไหนยกครับ เพราะว่าว้าวค่ะขึ้นมาเลยตั้งแต่เริ่มเลยเขาพูดชื่อชมรมเสร็จแล้วเขามีท่าด้วยคือแบบสะกดเราเข้าไปชมเลยแล้วเขาก็มีลูกเล่นในการนำเสนอแบบหลายๆอย่างมันต้องวิเคราะห์ target audience ถูกต้องเลยนะฮะถ่ายรุ่นพี่จะต้องการอะไรไปมากกว่าความรักถ้าสมมุติว่าสามารถปรับคัลเลอร์ของตัวเองตอนพูดให้มันรู้สึกกระตือรือร้นเพิ่มได้นี่จะยิ่งยอดเยี่ยมเลยโอเคนะครับมาชมรมต่อไปนะครับชมรมของพวกเรานะครับชื่อว่าชมรมป๊อกฟู้ดป๊อกใจป๊อกไปก่อนก็แล้วกันผมนะครับประธานชมรมนะครับเจ๋งแจ๋วจะได้แหล้วแจ๋วครับผมรองประธานฮีโร่เลยนะครับและชีสรองประธานชีสซี่สไปซี่ค่ะสร้างเมนูสุดบันเจิดผ่านการใช้ป๊อกกี้เนาะเป็นส่วนผสมหลักนะครับที่เวลาได้กินแล้วเนี่ยจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าป๊อกทุกคนในชมรมเนี่ยมีส่วนในการกินนะครับแล้วก็นอนนะครับเพื่อที่จะได้มีแรงมาทำอาหารกันต่อเขามีแบบชื่อแต่ละคนที่แบบให้ดูน่าสนใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยถ้าเป็นคนที่ชอบอารมณ์ขันความตลกอะไรเงี้ยก็สามารถไปเข้าชมรมนี้ได้แล้วแต่น่าสนใจเพราะไอเดียการนำป๊อกกี้แล้วก็มาทำเป็นเมนูต่างๆด้วยโชเฟอร์ของรถคันนี้เนี่ยคือคุณเจ๋งนะครับผมซึ่งเวลาเขาพูดเขาก็สามารถพูดได้ชัดถ้อยชัดคำตัวเมน1คนอีก2คนก็เป็นซัพพอร์ตเตอร์จริงๆก็อยากจะฟังซัพพอร์ตเตอร์มากกว่านี้เหมือนกันเขาเหมือนเขาเปิดมาใหญ่ใช่ไหมแบบปุ๊บพอตามมันอาจจะบาลานซ์กันหน่อยนะครับเอาละครับชมรมต่อไปนะครับพวกเรามาจากชมรม Sweet Sticks Club Sweet Stick Club เนี่ยก็เหมือนพวกเรา3คนที่แบบมีหลากหลายแนวที่แตกต่างกันไปอย่างผมนะครับร้องเพลงครับอย่างผมนะครับตีกลองครับผมการแสดงครับพวกเราเป็น3คนที่แตกต่างแต่ลงตัวครับสำหรับใครที่แบบอยากจะ enjoy ครับมาจอยกับเราได้เลยคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยครับคลับของเราจะทำให้คุณมีหน้ามีตาในสังคมแน่นอนครับผม ฝากกับคลับเราด้วยนะครับ Sweet Sticks Club คือฟังไปเพลินนะแต่สรุปเขาทำอะไรนะชมรมนี้ แล้วผมจะได้มีหน้ามีตาในสังคมมอบให้
อุ๊บเหรออุ๊บ เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยคือน้องๆทั้ง3คนมาหน้านิ่งมาก ใครมันจะไปคิดว่าจะเว็บกัน Sweet Sticks ครับเป็นภาพจำของกลุ่มนี้ไปเลย เฮ้ยแต่คุณก็เลื้อยเก่งนะใช่ไหมผมเห็นอยู่ ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อพูดไปใครจะเชื่อเลื้อยให้ถูกต้องนี่มันต้องเลื้อยยังไงฮะ ยืนเลยเหรอ อันดับแรกเราต้องเลื้อยจากบนลงไปล่าง แล้วก็ล่างขึ้นมาบน อาจจะต้องเปิดไหล่นิดนึงอย่างนี้ แล้วก็ยืดอกอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ยืดมาอย่างนี้ Take it off ไม่จำเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นต้องซ่อนแต่เลยฉันจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบ ชอบมากฮะชื่อมันเรียกยาก แต่เขาก็อุตส่าห์สรรหาท่าจำหาตัวชูสักอย่างหนึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ภาพจำชัดเจนยิ่งขึ้น เอาละครับกลุ่มต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ พวกเรานะครับชมรม พูดแต่เลิฟมูเตเลิฟนะครับเป็นชมรมสำหรับคนที่ไม่มีดวงในความรักครับจะมีแอคทิวิตี้ค้นหาที่สเปคที่ใช่มีวิธีแบบการหาไหม มอชอบก็ใช่เลยค่ะ พาไปไหว้พระเสริมความรักนะครับมีที่ไหนไหม ต้องถาม2 คนเนี้ย เขาไม่ไหว้พระครับเขาไหว้พ่อเลยฮะ แล้วก็พาไปเสี่ยงเซียมซีด้วยป๊อกกี้นะคะ ขออันนี้แล้วกัน มันเหมือนเขียนว่าบูมเลย แม่นมากเลยครับ ครับนี่เลย อันนี้เหมาะเลยนะ เหมาะเลยกับการมูนะครับ เราเข้าไปมีส่วนร่วมกับการนำเสนอของเขาด้วย อันนี้ว่าดีนะ เราได้เอนจอยไปกับการพรีเซนต์ของเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ กิมมิคชัดเจนมากเปิดขึ้นมาปุ๊บเขาก็ เขย่าโชว์ มันมีเทคนิคนึงนะเขาเรียกว่าเทคนิคเอ๊ะนะคือทำยังไงก็ได้ให้คนสงสัยว่ากำลังทำอะไรอยู่ตรงกลางคือถ้าสมมุติว่ามีการพูดเสียงดังขึ้น ตอนจบก็ดีฮะต้องเริ่มให้เป๊ะจบให้ปัง โอเคนะครับกลุ่มต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย พวกเราอยากจะมานำเสนอชมรมความเงียบที่ดังที่สุด โดยชมรมเรานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับศึกษาบุคลิกภาพของแต่ละกลุ่มคนค่ะ โดยเราจะแยกออกมาเป็น 3 แบบค่ะ ก็จะมีเป็น extrovert introvert แล้วก็ ambivert ค่ะ ในพวกเราก็จะคือเป็นหนูค่ะ หนูเป็น introvert ค่ะ ส่วนพี่โมโนนะคะก็จะเป็น ambivert ส่วนพี่มิจิรุนะคะก็จะเป็น extrovert ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมของเรานะคะ Step 1 Introvert Introduction เราจะพาคนที่เป็น introvert นะคะมานั่งคุยกันค่ะ เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่า energy เขามันเท่าๆกัน เขาไม่ต้องฝืนมากที่จะต้องแบบ up energy ตาม extrovert Step 2 นะคะ Ambivert Attack เพราะว่า Ambivert เนี่ยสามารถเข้ากันได้กับทั้ง extrovert และ introvert ค่อนข้างที่จะสบายใจกว่า Step 3 สุดท้ายนะคะเป็น extrovert explore extrovert นะคะเพราะสุดท้ายเข้าไปมี energy เยอะสุด แต่ว่าเขามีการ up well มาแล้วจากตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าสบายใจอะค่ะก็จะเป็นการอยู่อย่างกลมกลืนและสบายใจทั้ง3กลุ่มค่ะ และนี่ก็คือชมรมความเงียบที่ดังที่สุดของพวกเราครับ 1 2 3คือว้าวค่อนข้างที่จะว้าวกับการพรีเซนต์มันน่าสนใจตรงที่ว่า3 คนนี้มีคาแรคเตอร์ที่แบบตามสเต็ปที่เขามีอยู่ให้เราเห็นนะตรงนี้เลยเราเห็นภาพของกลุ่มนี้ชัดมากๆแล้วมันทำให้แบบมันน่าสนใจมากๆที่จะเข้าไป ได้ความรู้ด้วยนะนี่เพิ่ง ได้ความรู้ด้วย เพิ่งรู้จักคำว่า ambivert ครั้งแรกในชีวิตของเด็กคน Gen Y อย่างพี่ ชมรมเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยอ่ะคือทุกวันนี้คนเราอ่ะมันมีอยู่แค่2อย่างเองคือเราไม่รู้จักตัวเองกับเราไม่รู้จักเขาชมรมนี้แก้ปัญหาทั้ง2อย่างฮะซึ่งถ้าเกิดสมมติเราสามารถ connect dot ตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหโลกเราจะน่าอยู่มากเลยอ่ะคือทุกคนจะเข้าอกเข้าใจกันอันนี้ปรบมือให้คอนเซปต์นี้เลย ดีมากคอนเซ็ปต์ชัดมาก ใช่มิจิรุเขาจะเด่นมากเรื่องการออกเสียงกูกินว่ามันเท่มากเลยกับภาษาอังกฤษเขาเรียก crystal clear คือมันชัดมันเอาอยู่อ่ะแล้วมันทำให้อยู่ดูแพงมากเลยคือไหมไทยกับโมโนเนี่ยตอนเวิร์กช็อปเขาก็จะเป็นสายคิดแล้วพอพูดปุ๊บโอ้โหมันชัมมิ่งเฉียบขาดมากแล้วก็คอนเซปต์น่าสนใจมากเยี่ยมยอด กลุ่มต่อไปมาดูกันดีกว่านะว่าเขาจะเชิญเราเข้าชมรมแบบไหนนะครับ โหยตอนนี้เราอยู่ที่ชมรม สำรับชาววังแห่งกรุงศรีอโยธยา ชมรมของเรา
เรานะคะก็ต้องการที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทยขนมไทยหรือว่าอาหารไทยไม่ได้ทำกันง่ายๆ ใช้ความอดทนแล้วก็ฝีมือในการทำค่ะ สมมุติคุณเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องทักทายโดยการโหยหิ้วแบบเมื่อกี้เราทำไปด้วยนะฮะก็คือเราจะมีการทำเวิร์กช็อปขนมไทยเมนูสุดยอดฮิตประจำสัปดาห์ของเราสัปดาห์นี้คือเราจะมาทำขนมบัวลอยครับซึ่งวิธีนะครับดูเลยนะครับเอามือมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ ก็สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะขอบทกลอนสักนิดนึงค่ะ มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่าร้อนแดงชายใดได้กลืนแกลงร้อนแดงเข้าชมรมเรานะคะ คือในฐานะพิธีกรนี่คือชื่นชมทั้ง 3 คนเลย น้องยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยก็ยังดูแบบเฉยๆเลยแต่อยู่ดีพอพูดออกมาคือแล้วทุกคนพูดชัดถ้อยชัดคำเซอร์ไพรส์มาก แต่พี่ติดใจอย่างหนึ่งครับผมติดใจท่าเมื่อกี้เดี๋ยวต้องให้พี่บูมเขาดู ขอดูสเต็ปน้องอีกหนึ่งที เอามือออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนโอ้โห เอาพลังงานก่อนอันนี้ถือได้ว่าสอดคล้องที่เราดูแล้วเราเชื่อว่าเขาอะเป็นคนที่อินกับชมรมเขาจริงๆรวมถึงลีลาในการพรีเซนต์ด้วยเขาเปิดมาเขาก็โหแล้วอะใช่แล้วโหถูกคีย์ด้วยนะลูกเฟรมเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองพูดมากกว่านั้นเนี่ยคือเขาดูเขาเชื่อในโปรดักต์เขาอันนี้เยี่ยมยอดมากครับสุดยอด เอาละครับมาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลย กิจกรรมโอเพ่นเฮาส์ของเรา มีชมรมให้ทุกคนได้รู้จัก นั่นก็คือชมรมพูดไปทั่วพูดอะไรนะคะพูดกับคนที่ใช่ในงานที่ชอบค่ะด้วยป๊อกกี้ สำหรับใครที่พูดไม่รู้เรื่องเหมือนหนู นี่เลยเหมาะกับทุกคนมากเป็นนักร้อง นักแสดงนักข่าวพิธีกรชมรมนี้แหละฮะจะทำให้ทุกคนมีอาชีพที่ใช่กับคนที่ชอบ เราจะยกระดับการพูดของทุกคน ยกตัวอย่างเลยครับคุณเดียครับเป็นนักแสดงครับ ไม่ต้องกรี๊ดค่ะไม่ต้องกรี๊ด พิธีกร สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับรายการ GMMTV ป๊อกกี้ไอดอล นักการเมืองว่าก ลุ่มที่ 7 เบอร์ 7 นะคะทุกคน ทุกคนจะได้พูดเล่าเรื่องราวให้พลังบวกกับทุกคนค่ะ สร้างคอนเทนต์สร้างสื่อและสร้างคลิปสื่อสารนู่นนี่ทุกคนจะได้คนที่ชอบกลับบ้านแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ชมรมพูดไปทั่วมั่วไปเรื่อย ก็สมชื่อชมรมเขาจริงๆ โอ้ยดูแล้วเขินเหรอฮะไม่ต้องพูดดูทำกันบ้านมาว่าต้องมี movement ที่มันดีมันค่อนข้างที่จะดีครับเวลาที่เราพูดแล้วเราไม่ได้ยืนตัวแข็ง ยากนะอยู่ยืนกัน2 คนแล้วต้อง ใช่ handle อ่ะตบชงกันเองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากจะปรบมือให้กำลังใจก่อนเลยนะว่าแบบสู้มากคือการ improvisation มันใช้พลังเยอะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคือเขาดีดเราก็พยายามไปต่อเขาพยายามไปต่ออันเนี้ยคือแบบชื่นชมมาก อาจจะต้อง manage เวลาดี I forgot a little bit ๆพูดไปเรื่อย ตอนนี้น้องๆก็ได้พรีเซนต์กันไปครบทุกชมรมละนะฮะ เรามาฟังคอมเมนต์ภาพรวมดีกว่า เก่งมากๆเลยนะน้องๆแต่ละคนอ่ะด้วยเวลาที่จำกัดด้วยแล้วน้องทำได้ถึงขนาดนี้ ก็ทุกคนดูมีความมั่นใจมาก ยืนตรงนั้นแล้วสามารถอธิบายในสิ่งที่เราเตรียมมาได้เท่านี้บูมว่าเก่งมากๆครับ นำเสนอออกมาแต่ละอันคือมันเกินคาดมากๆ ที่ชอบที่สุดของน้องๆทุกคนที่ตอนออกไปเพอร์ฟอร์มคือทุกคนพยายามทั้งเอาให้รอดไม่พอบางคนอยากจะตกที่พี่เขาให้ได้ เป็นสถานการณ์ที่อาจจะยากแต่ว่าทุกคนทำได้ดีแล้วก็ใจสู้มากเยี่ยมยอด หน้าที่หนักใจนะฮะก็จะเป็นของรุ่นพี่นะฮะพี่อู๋กับพี่บูมนะครับจะต้องเลือกชมรมที่ตัวเองเนี่ยโดนตกอยากเข้ามากที่สุดนะครับมา2ชมรมด้วยกัน อูขอเข้าชมรมความเงียบที่ดังที่สุดเพราะว่ารู้สึกมันตอบโจทย์กับตัวเองดี แล้วคุณเป็นอะไร introvert extrovert หรือ ambivert เป็นของพี่ได้ไหมครับ ชื่อชมรมโผล่เข้ามาก่อน ชุมนุมสำรับอาหารไทยแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นชมรมที่ฟังแล้วบูมไม่หลุดโฟกัสเลย อาจจะเพราะว่าด้วยไดนามิกของแต่ละคนที่เขาเตรียมกันมาค่อนข้างดีมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราเชื่อเราสนใจกับสิ่งที่เขานำเสนอออกมาครับ เอาล่ะตอนนี้รุ่นพี่เลือกมาละ2ชมรมนะฮะถึงเวลาน้องๆนะฮะ
มาโหวตกันนะฮะว่าชอบชมรมไหนมากกว่า และชมรมไหนนะฮะจะได้รางวัล Popular Vote ของเรานะครับเอาละครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนนะได้โหวตเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้ว1 2 3หันมาครับและรางวัล Popular Vote นะตกเป็นของชมรมสำรับไทยแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นยังไงบ้างฮะให้พูดถึงรางวัล Popular Vote ในครั้งนี้หน่อยก็รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วก็สนุกมากๆครับ ดีใจคือพวกเรา3คนช่วยกันคิดคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็แบบตอนทำก็แบบเอาเลยดูว่าแบบซัพพอร์ตกันก็เลยแบบพอออกมาผลงานก็แฮปปี้ครับ ก็ดีใจที่ได้ทำงานกับพวกพี่ๆด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าไดนามิกมันลงตัวแล้วแบบช่วยกันฟูลฟิลทีมได้ดี สุดท้ายตอนนี้เรา road to final stage แล้วนะครับพี่อู๋พี่บุ๋มให้กำลังใจน้องๆหน่อย พี่ว่าระหว่างทางมันน่าจะมีอุปสรรคเยอะมากๆสำหรับรอบสุดท้ายแต่ว่าพี่เชื่อว่าทุกคนจะต้องผ่านอุปสรรคนั้นมันไปให้ได้เพราะว่าอย่างวันนี้น้องก้าวข้ามมันมาละขั้นหนึ่งอีกหลายๆขั้นที่น้องจะได้ก้าวผ่านไปพี่ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับตัวน้องๆเลยระหว่างทางคือการที่เราได้เจอเพื่อนๆของเราเอง ฝึกพัฒนาตัวเองบูมว่าต่อให้เราจะไปไม่ถึงในวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเราเฉยๆแต่หลังจากนี้เราก็ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ที่เรามีแล้วเอาไปใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าอันนี้คือวันของเราอย่าลืมว่าวันไฟนอลก็คือเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็โชว์ศักยภาพของตัวเองให้ออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดแค่นั้นพอนะครับ รอเจอน้องๆทุกคนวันไฟนอลอยู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้าไปรับชมน้องๆนะครับหรือว่าให้กำลังใจน้องๆนะครับก็สามารถสะสมคะแนนนะครับป๊อกกี้พอยต์นะครับจากกล่องป๊อกกี้จำนวน50 คะแนนนะครับนำไปแลกสิทธิ์เพื่อรับบัตรเข้างานนะครับผม ซึ่งวันไฟนอลสเตจนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับนอกจากจะได้เจอน้องๆทั้ง 20 คนแล้วเนี่ยยังจะได้เจอกับเรา2 คนและศิลปินต่างๆใน GMMTV ด้วยนะครับเปิดให้แลกคะแนนวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะนะครับบอกเลยว่าที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับยังไม่พอแค่นี้นะครับป๊อกกี้นอกจากจะใช้โหวตนะครับให้กับพวกแข่งขันที่คุณชื่นชอบได้แล้วนะครับยังสามารถลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะกว่า1 ล้านบาทได้อีกด้วยนี่เยี่ยมมากเลยนะผมจะไปโหวตด้วย นะติดตามได้เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับ www.gmtvpockyidol.com นะครับจบไปแล้วนะฮะสำหรับ personality class ของเรานะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะครูกรีนอูและโบขอบคุณครับ